ราคาไม้แขวนเสื้อยกลังถูกขนาดนี้พลาดได้ไงทุกคนคือเราซื้อยกลังมาเลยนะคะ6แพ็คได้60อันนะคะราคาแค่100 กว่าบาทตกไม้ละไม่ถึง3 บาทเลยนะคะทุกคนเราได้ทั้งหมดนี่เลยไม้แขวนเสื้อแบบสแตนเลสอย่างดีสีสวยแข็งแรงแล้วเราเลือกสีชมพูมาทั้งหมดยกลังแค่160 กว่าบาทเองค่ะส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยไม่ต้องเสียเวลาออกไปข้างนอกถ้าบ้านไหนใช้ไม้แขวนเสื้อเปลืองๆเนี่ยเราแนะนำตัวนี้เลยนะตุนได้รีบตุนเลยค่ะเราซื้อครั้งนี้มาเป็นรอบที่2แล้วคือใช้ดีมากๆ